พอเข้าหน้าฝนปุ๊บเนี่ยภาพข่าวที่เราเห็นกันจนชินตาเลยก็คือสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคกลางของไทยเรานี่แหละครับแต่เหมือนจะมีอยู่จังหวัดนึงนะที่มักจะมารับบทหนักยืนอยู่แนวหน้ากว่าใครเพื่อนตลอดเลยใช่แล้วครับกรุงเก่าของเราพระนครศรีอยุธยาจนถึงขนาดที่ว่าคนแถวนั้นเขามีคำพูดติดปากกันเลยนะครับที่สะท้อนความรู้สึกนี้ได้ดีมากว่าอยุธยารับจบมันเหมือนเป็นชะตากรรมที่ต้องเจอซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นด่านสุดท้ายที่ต้องรองรับมวลน้ำก้อนใหญ่เอาไว้ทีนี้คำถามที่มันคาใจเราก็คือทำไมต้องเป็นอยุธยาตลอดเลยในการเจาะลึกครั้งนี้เราจะมาลองสวมบทเป็นนักสืบไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อไขปริศนาว่าอะไรกันแน่คือต้นตอที่แท้จริงที่ทำให้เมืองหลวงเก่าแห่งนี้ต้องเจอกับปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากแบบนี้เอาละครับมาเริ่มการสืบสวนกันเลยถ้าจะให้ชี้ตัวผู้ต้องสงสัยเบอร์ 1เลยนะทุกสายตาก็จับจ้องไปที่สิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ที่อยู่เหนือน้ำขึ้นไปนั่นก็คือเขื่อนเจ้าพระยาคือต้องเข้าใจภาพใหญ่ก่อนนะครับว่าเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยโลเคชั่นเขาสำคัญมากจริงๆเพราะเป็นเหมือนประการด่านสุดท้ายก่อนที่มวลน้ำทั้งหมดจากทางภาคเหนือจะไหลลงมาสู่พื้นที่เศรษฐกิจสำคัญของประเทศแต่จุดที่มันเป็นไคลแม็กซ์เลยนะที่อาจจะเปลี่ยนความเข้าใจของหลายๆคนไปเลยมันอยู่ตรงนี้ครับเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยไม่ใช่เขื่อนเก็บน้ำแบบเขื่อนภูมิพลหรือเขื่อนจริกิจนะครับแต่เป็นเขื่อนทดน้ำซึ่งหมายความว่าหน้าที่หลักของมันไม่ใช่การกักน้ำไว้เยอะๆแต่เป็นการบริหารจัดการแล้วก็เบี่ยงทางน้ำเพื่อการชลประทานเป็นหลักครับพอเป็นเขื่อนทดน้ำปุ๊บมันเลยเกิดสภาวะที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลยครับลองนึกภาพตามนะถ้าเจ้าหน้าที่ตัดสินใจปล่อยน้ำน้อยๆโอ้โหจังหวัดที่อยู่ข้างบนเขื่อนอย่างอุทัยธานีชัยนาทก็จะท่วมหนักเลยแต่ถ้าตัดสินใจปล่อยตูมออกไปเยอะๆล่ะคราวนี้ก็มาโดนข้างล่างเต็มๆทั้งสิงห์บุรีอ่างทองและโดยเฉพาะอยุธยาการจะกักน้ำมหาศาลไว้ทั้งหมดนิ่งๆเลยจึงแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับนี่แหละครับคือข้อจำกัดสำคัญที่ทำให้เราต้องมองหาจำเลยตัวจริงกันต่อไปเอาล่ะในเมื่อตัวเขื่อนอาจจะไม่ใช่ผู้ร้ายตัวจริงงั้นเรามาดูหลักฐานเด็ดที่มันมัดตัวสาเหตุจริงๆดีกว่านั่นก็คือตัวเลขครับตัวเลขนี่แหละที่จะบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดหลักการมันง่ายๆเลยครับเหมือนท่อระบายน้ำหรือแม่น้ำลำคลองเนี่ยมันก็มีลิมิตของมันมีเพดานความจุของตัวเองว่าจะรับน้ำได้มากสุดเท่าไหร่ก่อนที่มันจะเริ่มล้นออกมาและสำหรับแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงที่ไหลผ่านอยุธยาเนี่ยนะตัวเลขวิเศษหรือจะเรียกว่าเพดานสูงสุดที่รับไหวแบบไม่สร้างความเดือดร้อนรุนแรงก็อยู่ที่ประมาณนี้แหละครับ 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยปริมาณน้ำที่มันไหลทะลักลงมาในฤดูน้ำหลากแทบทุกปีโอ้โหมันเกิน 1,200 ไปแบบเยอะมากครับบางปีอาจจะพุ่งไปถึง 2,000 หรือ 3,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเลยทีเดียวพอน้ำที่มามันเยอะกว่าที่มันจะไปผลลัพธ์มันก็มีได้อย่างเดียวคือน้ำท่วมเพราะฉะนั้นสาเหตุที่แท้จริงมันเลยไม่ใช่แค่เรื่องการปล่อยน้ำจากเขื่อนอย่างเดียวแล้วล่ะครับแต่มันคือสภาพภูมิศาสตร์ของอยุธยาเองเลยที่ดันไปอยู่ในจุดที่เป็นเหมือนคอขวดของระบบแม่น้ำเจ้าพระยาโดยธรรมชาติพอดีเป๊ะพอมีน้ำก้อนมหึมาไหลมารวมกันตรงนี้ผลลัพธ์ก็เลยเป็นอย่างที่เราเห็นกันทุกปีนี้แหละครับพอเราเข้าใจแล้วว่าเป็นเรื่องคอขวดหลายคนก็อาจจะคิดต่อเลยว่าอ้าวก็ในเมื่อรู้ว่าทางหลักมันตันทำไมไม่หาทางเบี่ยงน้ำไปทางอื่นเพื่อช่วยลดภาระที่อยุธยาล่ะเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับถูกต้องเลยเหมือนถนนเส้นหลักรถติดเราก็ต้องหาทางเลี่ยงเมืองใช่ไหมครับแล้วทางเลี่ยงของน้ำล่ะมีไหมเราไปดูคำตอบจากข้อมูลจริงๆกันเลยดีกว่าภาพนี้น่าจะอธิบายได้ดีที่สุดแล้วครับลองดูที่กราฟแท่งนี้นะครับแท่งสูงๆนี่คือความสามารถในการระบายน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยาสายหลักส่วนแท่งเตี้ยๆข้างๆเนี่ยคือทางเลี่ยงอื่นๆทั้งหมดเท่าที่เรามีรวมกันเห็นความแตกต่างไหมครับมันคนละเรื่องเลยใช่แล้วครับตัวเลขมันฟ้องเลยต่อให้เราใช้ทางเลี่ยงทุกเส้นทางที่มีอยู่ทั้งแม่น้ำท่าจีนทั้งคลองชัยนาทป่าสักรวมพลังกันสุดๆแล้วนะช่วยระบายน้ำออกไปได้แค่ประมาณ550ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเท่านั้นเองซึ่งมันก็หมายความว่าถึงแม้ทางเลี่ยงพวกนี้จะช่วยได้บ้างแต่มันก็เหมือนเราเอาน้ำแก้วเดียวนี่แหละครับไปเทลงในมหาสมุทรคือมันน้อยเกินไปที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริงๆสุดท้าย
น้ำก้อนมหึมาส่วนใหญ่มันก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากพุ่งตรงไปที่คอขวดที่ชื่อว่าอยุธยาโอเคเรารู้แล้วว่าใครคือผู้ร้ายตัวจริงไม่ใช่เขื่อนแต่เป็นภูมิศาสตร์ที่เป็นคอขวดคำถามต่อไปก็คือแล้วเราจะทำอะไรกับมันได้บ้างมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์สำหรับอยุธยาไหมคำตอบคือมีครับความหวังที่ว่าเนี่ยอยู่ที่เมกะโปรเจกต์ขนาดใหญ่เลยที่เขาออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะโปรเจกต์ที่ว่านี้ก็คือเจ้าพระยา2แผนนี้ถ้าจะให้พูดง่ายๆนะครับมันมี2ส่วนหลักๆส่วนแรกเลยคือการสร้างทางน้ำใหม่เอี่ยมหรือที่เขาเรียกกันว่า floodway เหมือนสร้างมอเตอร์เวย์ให้น้ำโดยเฉพาะเลยกับส่วนที่2ก็คือไปเร่งขยายคลองเดิมที่มีอยู่แล้วคือคลองบางบานบางไทรให้มันรับน้ำได้เยอะขึ้นแล้วหัวใจของโปรเจกต์นี้คือเป้าหมายที่ชัดเจนมากเขาตั้งเป้าเลยว่าจะต้องสร้างทางบายพาสที่ช่วยระบายน้ำเพิ่มให้ได้อีก 1,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจำตัวเลขเบิมได้ไหมครับที่แม่น้ำรับไหวแค่1,200นี่คือการเพิ่มขีดความสามารถขึ้นมาอีกเกือบเท่าตัวเลยนะมันคือการแก้เกมที่ตัวเลขโดยตรงเลยและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับจากการที่เราไล่สืบหาผู้ต้องสงสัยจนมาเจอว่าปัญหาจริงๆมันคือภูมิศาสตร์คือตัวเลขที่ไม่สมดุลกันและสุดท้ายก็มาเจอความหวังใหม่ที่โครงการเส้นทางน้ำสายที่2คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้คิดตามกันก็คือทางน้ำสายใหม่นี้จะเป็นคำตอบสุดท้ายที่จะปลดล็อกชะตากรรมอยุธยารับจบได้จริงๆหรือไม่อันนี้ก็คงต้องเป็นเรื่องที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปครับ